วัสดีครับนิยายเสียงเรื่องนี้มีลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์อะไรบางอย่างเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและผู้แต่งด้วยนะครับขอเชิญรับฟังกันอย่างมีความสุขทุกท่านขอบคุณมากๆครับบทที่11เปิดเผยความลับชิงจำต้องเดินตามหลังท่านอ๋องน้อยไปยังตำหนักของเขาอย่างไม่มีทางเลือกกันนั้นตอนเดินผ่านจางเว่ยนางก็ทุบไหล่จางเว่ยไปหนึ่งทีโอ๊ยทุบข้าทำไมเนี่ยคนถูกทุบทำหน้าเหยเพราะกำปั้นของชิงเทียนหนักใช่ย่อยหากเจ้าไม่แกล้งข้ามีหรือข้าจะซวยแบบนี้แล้วใครใช้ให้เจ้าเอารองเท้าปาใส่ข้าเล่าพูดแบบนี้น่าชกปากมากนักชิงง้างหมัดหมายจะชกจางเว่ยเพื่อระบายความโกรธแต่นางก็ต้องหยุดมือแค่นั้นเพราะคิดว่าชกจางเว่ยไปก็เปล่าประโยชน์ฝากไว้ก่อนเถอะจางเว่ยถึงก็เป่าปากที่ไม่ถูกชิงเทียนชกรีบไปเถอะเดี๋ยวท่านอ๋องน้อยโกรธเจ้านั่นแหละจะเดือดร้อนชิหญิงสาวย่นจมูกใส่ก่อนจะสะบัดก้นเดินหนีโชคดีนะชิงเทียนจางเว่ยไม่วายตะโกนไล่หลังแล้วก็เป็นดังคาดชิงเทียนหันมาแลบลิ้นใส่เขาก่อนจะวิ่งตามท่านอ๋องน้อยไปเห็นภาพนี้แล้วจางเว่ยก็ถอนหายใจออกมาตอนแรกเขาก็ไม่แน่ใจกับสิ่งที่ท่านอ๋องน้อยหลุดปากพูดออกมาเขายังคิดว่าท่านอ๋องน้อยเพี้ยนด้วยซ้ำที่คิดว่าชิงเทียนเป็นผู้หญิงยิ่งมีข่าวซุบซิบในบรรดาบ่าวรับใช้มันก็ทำให้เขาอดคิดไม่ได้ว่าท่านอ๋องน้อยคงจะวิปริตผิดเพศถึงได้ชอบผู้ชายด้วยกันแต่เมื่อได้เห็นพฤติกรรมหลายสิ่งหลายอย่างของชิงเทียนอีกทั้งเห็นปฏิกิริยาตอบโต้ตอนที่โกรธเขาก็มั่นใจแล้วว่าชิงเทียนเป็นผู้หญิงก็ผู้ชายที่ไหนจะงอสะบัดก้นแบบนั้นดูท่าอีกไม่นานเจ้าคงได้เป็นนายหญิงของข้าเจ้าช่างวาสนาดีโดยแท้จางเหวยยิ้มบางแล้วกลับไปทำงานต่อทางด้านชิงที่วิ่งตามท่านอ๋องน้อยขึ้นบันไดมากถึง100 ขั้นถึงกับหายใจหอบนางพยายามวิ่งตามเขาติดดูเหมือนยิ่งวิ่งตามท่านอ๋องน้อยก็ไกลออกไปทุกทีเขาเดินขึ้นบันไดอย่างสบายราวกับเดินบนพื้นราบแต่นางสิถึงก็ขาลากขึ้นมาถึงตำหนักชิงก็มองหาคนที่เดินตัวปิวแล้วก็พบว่าท่านอ๋องน้อยยืนเอามือไพ่หลังรอนางอยู่ใต้ต้นไม้พอท่านอ๋องน้อยเห็นนางเขาก็เมินหน้าแล้วเดินไปยังตำหนักของตนเองชิงย่นจมูกใส่แต่ก็เดินตามท่านอ๋องน้อยไปโดยดีจนกระทั่งมาถึงตำหนักของท่านอ๋องน้อยพอก้าวเข้าไปยังห้องที่เปิดประตูทิ้งไว้นางก็ถึงกับชะงักกับภาพวาดที่แขวนไว้ตรงหน้าอะไรกันนี่ดวงตาผู้สวยเบิกกว้างไม่อาจจะละสายตาไปจากภาพวาดตรงหน้าได้แล้วนางก็สะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงปิดประตูเข้าหากันพอหันไปมองท่านอ๋องน้อยก็เดินมายืนซ้อนหลังนางสวยไหมชิงไม่ตอบนางหมุนกายหันกลับมามองภาพวาดตรงหน้าอีกทั้งเอาแต่จ้องตาไม่กระพริบเป็นภาพของสตรีที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนนางราวกับแกะสตรีในภาพสวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์งดงามสีฟ้าอ่อนปักลวดลายดอกไม้ก้าวผมมวยสูงและประดับเครื่องประดับสีทองงดงามถือพัดชมดอกไม้ในสวนงดงามปานเทพธิดาสวยมากใครวาดภาพนี้หรือขอรับหันมาถามเขาชิงก็แก้มร้อนเผาเพราะท่านอ๋องน้อยอยู่ใกล้นางเหลือเกินอีกทั้งสายตาคู่คมของเขาก็จับจ้องมองมาที่นางพอสบตาเขาแล้วหัวใจก็เต้นรัวแรงนางจึงเสหันกลับไปมองภาพวาดตามเดิมข้าวาดเองฝีมือของท่านอ๋องน้อยเอี้ยนถงนั้นหรือท่านอ๋องน้อยช่างมีพรสวรรค์ยิ่งนักนางอดชมไม่ได้นอกจากคนผู้นี้จะมีพรสวรรค์เรื่องภาพวาดแล้วท่านอ๋องน้อยสายตาแหลมคมยิ่งนักแม้นางจะพยายามปลอมตัวปกปิดตัวเองดัดเสียงเป็นผู้ชายทำทุกอย่างให้เหมือนบุรุษแต่เขาก็มองออกว่านางเป็นสตรีจะว่าไปท่านอ๋องน้อยร้ายกาจเหลือเกินที่แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้กับเรื่องนี้แต่เขาก็ฉวยโอกาสกอดจูบนางหลายครั้งเจ้าจะไม่ถามหน่อยหรือว่าข้าวาดใครคนถามยื่นหน้ามาใกล้จนแทบชิดหูชิงสายหน้าจึงกลายเป็นว่าแก้มมองแมมของนางชนถูกจมูกเขาเพียงแค่นั้นท่านอ๋องน้อยก็รวบตัวนางไปกอดทันทีท่านอ๋องน้อยโปรดสำรวมด้วยหญิงสาวทำตาโตแก้มร้อนเผาไม่คิดว่าท่านอ๋องน้อยจะฉวยโอกาสกับนางอีกนางพยายามดิ้นรนขัดขืนแต่ก็ไม่เป็นผลพออยู่ในอ้อมแขนของเขานางรู้สึกว่าตัวเองนั้นเล็กไปขนาดใจเชียวซ้ำเลี้ยวแรงที่มีก็ทำอะไรเขาไม่ได้อย่าทำอย่างนี้สิขอรับเอี้ยนถงไม่ฟังคำทักท้วงแม้แต่น้อยเข
เขายังกอดนางไว้แนบกายด้วยความคิดถึงที่มากล้นอยู่ในใจ ไม่เจอหน้าเจ้าตั้งนานข้าคิดถึงเจ้าแทบแย่ถ้อยคำหวานของเอี้ยนถงยิ่งทำให้หัวใจของหญิงสาวเต้นรัวแรงพอท่านอ๋องน้อยจะหอมแก้มนางซ้ำนางก็เบือนหน้าหนีอย่าทำเช่นนั้นสิทำไมล่ะเจ้าไม่คิดถึงข้าหรือชิงไม่ตอบซ้ำยังขวยเขินอีกฝ่ายมากกว่าเก่ารู้ไหมกว่าข้าจะวาดรูปนี้เสร็จข้าต้องใช้เวลานานแค่ไหนหรือขอรับชิงถามเสียงสั่นหัวใจเต้นรัวแรงนานนับปีนานขนาดนั้นเชียวใช่สิภาพวาดต้องใช้เวลาโดยเฉพาะภาพวาดของคนที่ข้าสนใจเจ้ารู้หรือไม่หลังจากที่เจอเจ้าที่บ้านล้างหลังนั้นกลับมาถึงวังบูรพาข้าก็ลงมือวาดรูปเจ้าในทันทีเสียงทุ้มบอกใกล้ที่ใบหูทำเอาหญิงสาวใจสั่นทำอะไรไม่ถูกทำไมท่านอ๋องน้อยต้องวาดภาพนี้ด้วยเพราะว่าข้ากลัวลืมหน้าเจ้าไปนะสิเจ้าช่างใจร้ายนักจะไปทั้งทีก็ไม่มีร่ำลาสักคำซ้ำยังปล่อยทิ้งข้าไว้ที่บ้านล้างหลังนั้นเพียงลำพังชิงเม้มปากเป็นเส้นตรงนางไม่เคยคิดทิ้งเขาเลยแต่นางถูกคนของหอบุภาสวรรค์ไล่ล่านางจึงต้องตัดใจไปจากที่นั่นแล้วอยู่ๆท่านอ๋องน้อยก็จับตัวนางหมุนไปเผชิญหน้ากับเขาดวงตากลมโตจ้องมองเขาไม่กระพริบหัวใจยังเต้นรัวท่านอ๋องน้อยพูดถึงเรื่องอะไรข้าน้อยไม่เข้าใจข้าเปิดโปงความลับของเจ้าแล้วเจ้ายังจะแกล้งไขเสืออีกหรือคุณหนูมู่ชิงหญิงสาวทำตาโตที่ท่านอ๋องน้อยเรียกชื่อนางแต่นางก็รีบปฏิเสธท่านอ๋องน้อยคงเข้าใจผิดข้าไม่ใช่คุณหนูมู่ชิงเจ้าคือมู่ชิงลูกสาวเพียงคนเดียวของท่านน้าเซียนชิงสายหน้าแล้วแย้มขึ้นข้าคือบ่าวรับใช้ของวังบุรพาต่างหากเอี้ยนถงทำหน้ายุ่งเจ้าช่างปากแข็งเสียจริงเห็นทีข้าต้องพิสูจน์ให้เจ้ายอมรับเสียแล้วพิสูจน์หญิงสาวนิ้วหน้าพิสูจน์อะไรขอรับเอี้ยนถงทำหน้าเจ้าเล่ห์เขาไม่ตอบแต่อุ้มหญิงสาวแล้วตรงไปยังเตียงนอนทันทีไว้ท่านอ๋องน้อยจะทำอะไรปล่อยข้านะหญิงสาวโวยวายแต่คนเจ้าเล่ห์ก็ไม่สนใจเมื่อเป็นเช่นนั้นนางจึงดิ้นประท้วงซึ่งมันก็ใช้ได้ผลท่านอ๋องน้อยยอมปล่อยนางลงโดยดีทว่าเขากลับปล่อยนางลงบนที่นอนไม่เปิดโอกาสให้หญิงสาวได้ตั้งหลักท่านอ๋องน้อยก็รีบคว่ำทับนางพร้อมทั้งใช้มือข้างหนึ่งรวบข้อมือของนางไว้เหนือศีรษะแล้วกดเอาไว้เพื่อกันนางดิ้นท่านอ๋องน้อยจะทำอะไรน่ะคราวนี้ชิงถามหน้าตาตื่นเพราะเป็นครั้งแรกที่ท่านอ๋องน้อยพานางมาที่เตียงและดูเหมือนว่าเขาจะจริงจังมากนักข้าจะพิสูจน์ให้เห็นกับตาไงล่ะว่าเจ้าคือมู่ชิงของข้าบอกจบเขาก็ดึงผ้าผูกผมของนางออกแล้วนำผ้าผืนนั้นมามัดข้อมือบางไว้เพื่อกันหนีพอเส้นผมถูกปล่อยก็เสริมให้ใบหน้านั้นดูหวานจับตายิ่งนักบุรุษที่ไหนจะหน้าหวานปานนี้จริงจังเอี้ยนถงก็กระตุกเชือกที่ผูกเสื้อออกจากกันชิงเบิ่งตากว้างกับการจู่โจมปานสายฟ้าฟาดนางรีบถีบขาไปมาเพื่อหลุดพ้นไปจากเขาแต่มันก็ไม่ง่ายเลยสักนิดยิ่งดิ้นก็ยิ่งเปลืองเนื้อเปลืองตัวท่านอ๋องน้อยร่างกายใหญ่โตกำยำซ้ำยังมีพละกำลังมากกว่านางผลก็คือเขาทำเสื้อนางขาดปล่อยข้านะข้าปล่อยเจ้าแน่แต่เป็นหลังจากที่ข้าได้พบสิ่งที่ต้องการบอกด้วยเสียงจริงจังเอี้ยนถงก็ตั้งใจจัดการกับเสื้อผ้าของหญิงสาวพอจัดการกับเสื้อตัวนอกและเสื้อตัวในให้แยกออกจากกันเขาก็นิ้วหน้าเมื่อพบหยกประจำตัวของเขาซ้ำยังห้อยหยกชิ้นนี้ติดคอไว้แต่หยกที่เขามอบให้นางก็ไม่ดึงดูดความสนใจจากเขาได้เท่ากับผ้าดิบที่คาดทับลำตัวของหญิงสาวนอกจากนี้เขายังเห็นรอยแผลเป็นซึ่งเกิดจากแผลไฟไหม้บริเวณหัวไหล่รอยแดงดูน่ากลัวเสียเหลือเกินมันคือตำหนิที่ชัดเจนซึ่งแผลเป็นนี้เป็นอีกหนึ่งหลักฐานชั้นเลิศว่านางคือคุณหนูชิงแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่ปักใจเชื่อทันทีเจ้าคาดผ้าไว้ทำไมอย่าแตะต้องมันนะทำไมจะแตะไม่ได้มีความลับอะไรซ่อนไว้กันหรือท่านอ๋องหนุ่มยิ้มมุมปากรู้สึกสนุกกับการได้ล้วงความลับจากหญิงสาวพอเจอปมผ้าเขาก็จัดการคลายมันออกแล้วเขาก็ได้คำตอบที่น่าพึงพอใจเป็นไปอย่างที่เขาคาดคิดไว้ไม่มีผิดสรีระร่างกายของชิงเทียนเป็นอย่างที่เขาคิดเอาไว้นางมีหน้าอกแบบอิสตรีแน่นอนว่านี่คือสิ่งยืนยันชั้นเลิศว่านางคือผู้หญิงพอเขายื่นมือไปสัมผัสหญิงสาวก็ดิ้นขรุกขลักน้ำตาคลอเบ้าดวงตาแดงก่ำอย่านะอย่าทำให้ข้าเสื่อมเสียไปมากกว่านี้เห็นสายตาของหญิงสาวเอี้ยนถงก็หัวใจอ่อนยวบแม้ใจหนึ่งอยากจะปล่อยนางไป
แต่อีกใจหนึ่งก็ลังไว้ยังก่อนเขายังไม่ได้คำตอบที่ต้องการข้าจำเป็นต้องทำเช่นนี้เพื่อพิสูจน์บางอย่างชิงสายหน้าไม่เห็นด้วยซ้ำยังตัดพ้อเขาด้วยความอัดอั้นท่านอ๋องน้อยล่วงรู้ความลับของข้าแล้วท่านก็รู้แล้วว่าข้าเป็นหญิงยายท่านยังใจร้ายทำให้ข้าอับอายไปมากกว่านี้อีกท่านช่างใจร้ายนักข้ายินดีรับผิดชอบการกระทำของข้าชายหนุ่มอย่างหนักแน่นก่อนจะก้มลงมาจุมพิษริมฝีปากบางที่เขารู้ดีอยู่แก่ใจว่าหวานปานใดชิงไม่ดิ้นขัดขืนอีกเพราะนางรู้ดีว่าเปล่าประโยชน์ในเมื่อท่านอ๋องน้อยต้องการนางจะไปทักท้วงอะไรก็ได้ขนาดปากขอร้องแล้วเขายังไม่ฟังนางเลยอีกประการนางไม่อาจต้านทานเสน่ห์อันร้ายกาจจากชายผู้นี้ได้ตั้งแต่เกิดมานางไม่เคยถูกชายใดกอดจูบมาก่อนจะมีก็แต่ท่านอ๋องน้อยผู้นี้เท่านั้นที่เห็นนางเป็นเพียงของเล่นคิดถึงเรื่องนี้ชิงก็รู้สึกเจ็บปวดยิ่งนักอาจเพราะเขาเห็นนางเป็นบ่าวรับใช้ผู้ต่ำต้อยก็เป็นได้เขาถึงได้ถือสิทธิ์ตรงนี้เอี้ยนถงคางในลำคออย่าพึงพอใจกับจุมพิษอันแสนหวานที่เขาตักตวงเอาจากนางหัวใจของเขาเต้นแรงกว่าปกติซ้ำยังหายใจเร็วนอกจากนี้ร่างกายของเขายังเกิดปฏิกิริยาตื่นตัวขึ้นมาจนเขาต้องพยายามควบคุมตัวเองเพื่อไม่ให้ลงมือปั้มนางแต่ร่างแน่งน้อยนุ่มนิ่มใต้อ้อมแขนเขานี้ช่างยั่วยวนเสียจริงยิ่งเห็นยอดปทุมฐานที่ชูชันเห่อมือเขามันก็ทำให้เขาอดใจไม่ไหวชิงถึงกับบิดกายเล่าด้วยความเสียวซ่านเมื่อริมฝีปากอุ่นของท่านอ๋องน้อยเลื่อนต่ำลงมาครอบครองยอดทรวงหญิงสาวก็แมวท้องหายใจติดขัดเสียวซ่านไปทั้งช่องท้องนางจึงจิกเท้าไว้กับที่นอนเพราะลิ้นชื้นร้ายกาจได้ละเลียดชิมยอดทรวงของนางจนชุ่มชื้นได้โปรดหยุดเถอะเมื่อไม่อาจทานทนชิงก็อ้อนวอนเสียงสั่นซึ่งครั้งนี้มันได้ผลท่านอ๋องน้อยหยุดตัวเองในทันทีเขาสูดหายใจลึกๆแล้วสบตานางเจ้ากำลังร้องขอในเรื่องที่ข้าทำไม่ได้แล้วไม่อยากทำท่านต้องทำได้สิหยกนี่ไงท่านเป็นคนบอกข้าเองว่าหากข้าต้องการสิ่งใดให้ข้านำหยกชิ้นนี้มาที่วังบุรพาตอนนี้หยกชิ้นนี้อยู่ที่คอของข้าแล้วข้าขอใช้สิทธินั้นขอให้ท่านอ๋องน้อยปล่อยข้าชิงเจรจาน้ำตาคลอเบ้ารู้สึกกลัวเขายิ่งนักนางรู้แหละว่าเขาเป็นคนใจดีโอบอ้อมอารีบ่าวรับใช้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวว่าท่านอ๋องน้อยมีเมตตาบ่าวรับใช้คนไหนก็อยากรับใช้เขาถึงอย่างนั้นนางกลับกลัวต่อสิ่งที่เขาก็ทำต่อนางกลัวจนตัวสั่นอีกทั้งกลัวใจตัวเองที่จะสมยอมไปกับเขามันชักหน้าละอายยิ่งนักเอี้ยนถงหลีตาลงไม่คิดว่าหญิงสาวจะใช้หยกของเขามาต่อรองกับเรื่องนี้คิดแล้วก็น่าขันมีแต่สตรีที่อยากอยู่ใต้อ้อมแขนของเขาพวกนางพร้อมจะอุ่นเตียงให้เขาแต่กับสาวน้อยรายนี้กลับแตกต่างจากสตรีทุกนางที่เขาเคยประสบพบเจอนางพร้อมจะกระโจนออกไปจากเขาทุกเมื่อหยกชิ้นนี้มีคุณค่ายิ่งนักเจ้ากลับใช้มันเพื่อขอให้ข้าปล่อยเจ้าเนี่ยนะข้าต้องการให้ท่านอ๋องน้อยปล่อยข้าชิงยืนยันเจตนาทำไมถึงอยากหนีจากข้านักเล่าก็ท่านอ๋องน้อยกำลังทำให้ข้าขาดใจตายหัวใจของข้าเต้นแรงเพราะท่านขืนข้ายังอยู่ใกล้ท่านต่อไปข้าคงหัวใจวายแน่หญิงสาวรีบพูดแล้วนางก็ได้ยินเสียงหัวเราะท่านขำอะไรขำเจ้าน่ะสิช่างเป็นข้อหาที่ร้ายกาจท่านอ๋องน้อยเขาเห็นนางเป็นตัวตลกหรือไรเจ้าช่างไร้เดียงสาเสียจริงเคยมีสตรีนางไหนบ้างที่ขาดใจตายเพราะถูกบุรุษแต่ต้องร่วมรักนางช่างไม่ประสาเรื่องแบบนี้เอาเสียเลยไม่รู้ล่ะข้าจะใช้หยกชิ้นนี้เจ้าได้รับสิทธินั้นแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ว่าแล้วเอี้ยนถงก็จับร่างบางพลิกคว่ำท่านอ๋องน้อยจะทำอะไรข้าท่านไม่รักษาคำพูดนี่ชิงถามหน้าตาตื่นรีบต่อว่าเขาดีใจอยู่หรอกที่เขาหยุดตัวเองได้แต่นางก็กลัวว่าเขาจะทำอะไรนางอีกพอนางนอนคว่ำลงท่านอ๋องน้อยก็จัดการฉีกเสื้อผ้าของนางขาดออกจากกันจากนั้นมือสากก็ลูบไล้แผ่นหลังของนางแล้วไปหยุดที่บริเวณเอวซึ่งมีปานแดงปรากฏอยู่แต่ให้ตายเถอะเรือนร่างของนางช่างยากต่อการหักห้ามใจเสียจริงข้ารักษาคำพูดเสมอและข้ามีความจำเป็นต้องทำเช่นนี้ชายหนุ่มกล่าวอย่างจริงจังสายตาไม่รับไปจากรอยปานแดงที่เขาจดจำได้ขึ้นใจปล่อยข้าสิหญิงสาวดิ้นประท้วงแต่ก็ไม่เป็นผลเป็นอย่างที่ข้าคิดไว้จริงๆเจ้าคือมู่ชิงชายหนุ่มยิ้มกว้างอย่างยินดีแล้วเขาก็จัดการแก้มัดที่มือให้แก่นาง
ได้รับอิสระคืนชิงก็รีบคว้าผ้าห่มมาห่อตัวและขยับตัวถอยห่างจากท่านอ๋องน้อยไปให้มากที่สุดจากนั้นนางก็จัดการถอดสายสร้อยที่ห้อยหยกออกแล้วยื่นให้เขาข้าคืนให้เอี้ยนถงมองหยกที่ยื่นมาตรงหน้าแล้วเขาก็สายหน้าเจ้าเก็บไว้เถอะชายหนุ่มเอ่ยเสียงนุ่มพลางรับสร้อยหยกมาสวมกลับให้กับหญิงสาวตามเดิมถึงกระนั้นสายตาคู่คมของเขาก็ไม่ละจากวงหน้างามข้าถามอะไรหน่อยสิทำไมเจ้าต้องปลอมตัวเป็นผู้ชายด้วยชิงไม่ตอบกำหยกไว้ในมือแน่นซ้ำยังหลบสายตาคู่คมที่จ้องมองมาข้าถามไม่ได้ยินหรือถ้าเจ้าไม่พูดคราวนี้ข้าจะปล้ำเจ้าจริงๆแล้วนะคนขู่ทำตาเจ้าเล่ห์ซึ่งก็ได้ผลอย่านะหญิงสาวถึงกับร้องเสียงหลงว่ามาสิเรื่องของเจ้าไม่ใช่ความลับสำหรับข้าอีกต่อไปแล้วชายหนุ่มเอ่ยเสียงนุ่มข้ากลัวคนของหอบุภาสวรรค์กับชัวกัวเต๋อจะหาตัวพบข้าจึงต้องปลอมตัวพูดออกมาแล้วชิงก็มองหน้าเขาทำไมเจ้าต้องกลัวคนของหอบุภาสวรรค์และชัวกัวเต๋อด้วยถึงจะได้รับคำตอบและพอจะรู้เรื่องนี้มาบ้างแต่เพื่อความกระจ่างชัดเอี้ยนถงจึงเอ่ยถามอีกขุนนางถอยผู้นั้นส่งคนมาสังหารทุกคนในบ้านข้าจากนั้นก็วางเพลิงเผาบ้านเพื่อทำลายหลักฐานข้ารอดชีวิตมาได้เพราะเฉียนฟงช่วยไว้แต่เขาก็พาข้าไปขายที่นั่นแต่เพราะข้ามีแผลไฟไหม้ไม่อาจออกรับแขกได้หุ้ยเหนียงจึงให้ข้าทำงานอย่างอื่นแทนพูดความลับของตนออกมาแล้วชิงก็ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยแม้แต่น้อยนางรู้ดีว่าหุ้ยเหนียงเป็นคนเช่นไรยิ่งนางเคยสร้างรายได้จากภาพวาดให้กับหอบุภาสวรรค์ด้วยแล้วหุ้ยเหนียงย่อมไม่มีวันปล่อยนางไปแน่ท่านอ๋องน้อยข้าไม่อยากกลับไปอยู่ที่นั่นอีกท่านรับปากข้าได้ไหมว่าจะปิดเรื่องนี้เป็นความลับถือว่าข้าขอร้องล่ะเอี้ยนถงสายหน้าไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้เจ้าจะอยู่ในฐานะชิงเทียนและหลบซ่อนๆไปตลอดชีวิตเลยงั้นหรือเพื่อความปลอดภัยข้าต้องทำเช่นนั้นหญิงสาวพูดด้วยน้ำเสียงปกติไม่จำเป็นต้องดัดเสียงเป็นผู้ชายอีกไม่เข้าท่าเลยเจ้าไม่คิดถึงอนาคตของตัวเองบ้างหรือเจ้าต้องออกเรือนมีครอบครัวเหมือนสตรีคนอื่นๆข้าไม่ใช่คุณหนูตระกูลมู่อีกต่อไปข้าไร้บ้านไร้เกียรติไร้ญาติพี่น้องไม่มีสิ่งใดเชิดหน้าชูตาไม่มีใครอยากได้ข้าไปเป็นภรรยาหรอกหญิงสาวเอ่ยอย่างเจียมตัวนางหมดสิ้นทุกอย่างตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ในครั้งนั้นสิ่งที่นางมีอยู่ในตอนนี้คือชีวิตโดดเดี่ยวที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดเท่านั้นอย่าคิดเช่นนั้นสิข้าจะดูแลเจ้าเองชายหนุ่มเอ่ยอย่างหนักแน่นนางเป็นคู่มั่นที่ท่านแม่มั่นหมายไว้ให้แม้จะมีเรื่องเข้าใจผิดว่านางเสียชีวิตไปแล้วแต่เมื่อนางยังมีชีวิตอยู่และเขาก็ไม่ได้แต่งงานกับหญิงใดดังนั้นชิงยังเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่และเขาย่อมต้องดูแลนางให้ดีที่สุดท่านอ๋องน้อยเรื่องนี้ไม่ส่งผลแค่เจ้าแต่เรื่องที่เจ้าปลอมตัวเป็นชายพยายามตบตาทุกคนมันส่งผลกับข้าด้วยเจ้าเคยคิดบ้างหรือเปล่าว่าข้าจะถูกคนอื่นมองยังไงที่ข้าเอาแต่ขู่ตัวอยู่กับเจ้าแบบนี้แค่ท่านอ๋องน้อยไม่เรียกข้ามาที่ตำหนักและท่านไม่ยุ่งวุ่นวายกับข้าเท่านี้ก็ไม่น่ามีปัญหาใครใช้ให้เขามายุ่งเกี่ยวกับนางเล่านางก็อยู่กับนางดีๆเขาก็เรียกนางมารับใช้ผลก็คือถูกทุกคนพากันเข้าใจผิดไปหมดซึ่งทำให้ชื่อเสียงของท่านอ๋องน้อยพลอยเสื่อมเสียด่างพร้อยข้าทำเช่นนั้นไม่ได้หรอกข้าไม่มีวันยอมปล่อยให้เจ้าไปคุกคีกับบ่าวชายอีกเป็นอันขาดตอนที่เป็นบ่าวรับใช้บ้านสกุลหยวนข้าก็อยู่กับบ่าวชายหญิงสาวไม่ไว้เถียงนั่นเป็นอดีตไม่นับตอนนี้ข้าไม่อนุญาตให้เจ้าทำเช่นนั้นอีกชายหนุ่มกล่าวเสียงเฉียบแต่ห้ามเถียงห้ามโต้แย้งนี่คือคำสั่งมิฉะนั้นข้าจะทำโทษเจ้าซะเผด็จการที่สุดชิงทำปากขมุบขมิบอยู่ๆเขาก็มาปล้นความลับของนางพอรู้ว่านางเป็นหญิงเขาก็มาบงการชีวิตของนางอีกคิดแล้วน่าปวดหัวเป็นที่สุดจะพูดว่าอะไรนะไม่มีเจ้าค่ะเอี้ยนถงหลี่ตาลงระหว่างนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นเจ้าของห้องจึงจำต้องออกไปดูแล้วเขาก็พบว่าเป็นองครักษ์ฟงเทียนท่านอ๋องน้อยพระชายาให้คนมาตามไปพบขอรับองครักษ์หนุ่มกล่าวพร้อมก้มศีรษะมีเรื่องอะไรหรือพระชายาสั่งให้คนไปตามตัวเฉียนฟงมาที่วังบุรพาขอรับตอนนี้เฉียนฟงอยู่ที่ห้องรับรองพร้อมกับสตรีนางหนึ่งขอรับบ้าจริงท่านแม่ไม่น่ายุ่งกับเรื่องนี้เลยท่านอ๋องน้อยทำหน้ายุ่งแล้วเฉียนฟงว่ายังไงบ้าง
เฉียนฟงอ้างว่าสตรีที่พามาด้วยคือคุณหนูมู่ชิงชิงคู่มั่นของท่านอ๋องน้อยขอรับฟงเทียนรายงานตามที่ได้ยินให้ได้อย่างนี้สิบ้าจะมัดชายหนุ่มถอนฉุนออกมาเจ้าไปตามแม่นมมาหาข้าบอกว่าข้ามีเรื่องด่วนให้ช่วยอ้อให้ท่านแม่นมเอาเสื้อผ้าและเครื่องประดับสวยๆแล้วบ่าวผู้หญิงมาที่นี่ด้วยด่วนที่สุดขอรับของศีรษะน้อมคำนับคำสั่งผู้เป็นนายเสร็จองครักษ์ฟงเทียนก็ถ่ายทอดคำสั่งของท่านอ๋องน้อยออกไปไม่นานสตรีร่างท้วมวัยกลางคนก็มาที่ตำหนักท่านอ๋องน้อยส่งคนไปตามข้ามีอะไรให้ข้ารับใช้หรือเจ้าคะเอี้ยนโถงยิ้มกว้างทันทีที่เห็นท่านแม่นมผู้ที่เคยเลี้ยงเขาในวัยเยาว์ข้ามีเรื่องรบกวนอยากขอให้แม่นมช่วยเรื่องอะไรหรือเจ้าคะสตรีวัยกลางคนถามอย่างสงสัยเพราะปกติท่านอ๋องน้อยไม่ค่อยจะเรียกหานางสักเท่าไหร่ไม่เหมือนท่านหญิงที่แม้จะโตแล้วแต่ยังติดนางแจแม่นมตามข้ามาทางนี้สิว่าแล้วเอี้ยนโถงก็ดันหลังผู้สูงวัยเข้าไปในห้องนอนเดี๋ยวท่านอ๋องน้อยจะพาข้าไปไหนแม้ขาจะก้าวตามไปแต่แม่นมก็ไม่วายถามตามมาเถอะนาเดี๋ยวท่านก็รู้เองแล้วคนใจร้อนก็ลากสตรีวัยกลางคนเข้ามาในห้องได้สำเร็จพอเข้ามาในห้องนอนแม่นมก็อุทานเอามือทาบอกอีกทั้งเบิ่งตากว้างเมื่อพบว่าบนเตียงของท่านอ๋องน้อยมีบ่าวรับใช้นามชิงเทียนนั่งอยู่ผมผ้าของบ่าวหน้าหวานรายนี้ดูยุ่งเหยิงอีกทั้งนางยังเห็นเสื้อผ้าฉีกขาดถูกทิ้งไว้ข้างเตียงพร้อมกับผ้าดิบผืนหนึ่งท่านอ๋องน้อยตายแล้วทำไมชิงเทียนถึงมีสภาพเช่นนี้เรื่องนั้นท่านแม่นมอย่าเพิ่งถามข้าเลยตอนนี้ข้าขอให้ท่านแต่งตัวให้นางเสียก่อนสตรีร่างท้วมนิ้วหน้ายังตกใจไม่หายแล้วชี้นิ้วไปยังชิงนะนางหรือเจ้าคะก็ใช่น่ะสินางคือคู่มั่นของข้าอย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้รีบแต่งตัวนางให้งดงามที่สุดแม่นมท่านปฏิบัติต่อข้าเช่นไรก็ขอให้ท่านปฏิบัติต่อนางเช่นเดียวกับข้าแต่งตัวนางเสร็จแล้วรีบพานางไปพบข้าที่ตำหนักของท่านแม่ด้วยได้เจ้าค่ะมอบหมายงานให้ท่านแม่นมเสร็จแล้วเอี้ยนถงก็หันมาหาหญิงสาวที่มองหน้าคนนั้นคนนี้หน้าตื่นทับยังทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ท่านอ๋องน้อยทำไมท่านถึงทำเช่นนี้ข้าไม่ต้องการให้ใครรู้ความลับของข้าแต่ท่านกลับทำให้ทุกคนรู้เรื่องของข้าหมดเวลาปกปิดตัวเองแล้วชิงอย่าดื้อให้มากนักเลยตอนนี้เฉียนฟงอยู่ที่วังบุรพาแล้วอะไรนะนี่เป็นเหตุผลที่ข้าต้องทำเช่นนี้ข้าทนเห็นคนผู้นี้สร้างเรื่องโกหกอีกไม่ได้ฟังข้านะข้าทนเห็นเจ้าเป็นผู้ชายตลอดชีวิตไม่ได้เพราะข้าไม่ต้องการแต่งงานกับชิงเทียนเจ้าควรมีอิสระในชีวิตตนเองไม่ใช่เพื่อใครแต่เพื่อตัวเจ้าเองไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นข้าจะปกป้องเจ้าเองกล่าวอย่างจริงจังพร้อมตบบ่าบางเบาๆแค่นั้นท่านอ๋องน้อยก็ออกไปจากห้องทิ้งให้ชิงอยู่กับท่านแม่นมและบ่าวรับใช้ผู้หญิงอีก2 คนข้าไม่ทำตามท่านอ๋องน้อยบอกได้ไหมเจ้าคะท่านแม่นมชิงหันมากล่าวทั้งน้ำตากับสตรีวัยกลางคนที่มองนางราวกับนางเป็นตัวประหลาดไม่ได้เจ้าค่ะนี่เป็นคำสั่งของท่านอ๋องน้อยผู้ใดขัดไม่ได้มิเช่นนั้นจะต้องได้รับโทษกล่าวแค่นั้นท่านแม่นมก็พยักหน้าให้บ่าวรับใช้อีก2 นางลงมือเปลี่ยนโฉมของชิงทันทีขอบคุณทุกท่านนะครับที่ตามฟังจนจบขอความกรุณาอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์อะไรบางอย่างเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและผู้แต่งด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ